สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะนันจะพาไปทำเมนูคลายร้อนกันค่ะซึ่งมีมะม่วงนะคะเป็นวัตถุดิบหลักในวันนี้นะคะนั่นก็คือเมนูพุดดิ้งมะม่วงกะทิสาคูค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูพุดดิ้งมะม่วงกะทิสาคูนะคะก็จะมีมะม่วงสุกค่ะตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปบดกันนะคะก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะน้ำตาลทรายค่ะน้ำมะนาวผงเจลาตินน้ำเปล่าส่วนผสมกะทิสาคูนะคะก็จะมีหัวกะทิค่ะสาคูสีเขียวต้มสุกเกลือป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูพุดดิ้งมะม่วงกะทิสาคูกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะมาบูมเจลาตินกันก่อนนะคะให้เจลาตินดูดน้ำนะคะก็ใส่ลงไปได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมตัวส่วนผสมอื่นนะคะเริ่มจากใส่มะม่วงสุกลงไปเลยค่ะเนื้อมะม่วงที่เราบดเอาไว้นะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะวิปปิ้งครีมแล้วก็น้ำมะนาวนะคะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นตั้งไฟกันค่ะตอนนี้ก็คนได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปตั้งไฟกันนะคะต้มไม่ต้องไฟแรงมากนะคะต้มคนไปเรื่อยๆค่ะจนมันเดือดเนาะตอนนี้นะคะตัวพุดดิ้งมะม่วงของเรานะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่เจลาตินลงไปนะคะแล้วก็คนให้เจลาตินละลายค่ะพอเจลาตินละลายเข้ากันดีแล้วนะคะก็ปิดไฟได้เลยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพักเอาไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ภาชนะกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของกะทิสาคูนะคะที่เอาไว้ราดบนหน้าพุดดิ้งนะคะจะตั้งกระทะตั้งหม้อให้ร้อนก่อนใส่กะทิลงไปค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะกะทิจะได้ไม่แตกมันใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะพอเกลือละลายแล้วนะคะกะทิเริ่มร้อนๆนะคะเราจะใส่สาคูลงไปค่ะสาคูอันนี้นะคะเราจะต้มจนสุกแล้วนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ใส่ลงไปเลยคนไปเรื่อยๆค่ะให้สาคูไม่จับกันเป็นก้อนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปราดหน้าบนพุดดิ้งกันค่ะตอนนี้นะคะตัวพุดดิ้งของเราก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่แก้วกันนะคะเราจะใส่แค่ประมาณครึ่งแก้วพอค่ะ พอ
อได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะให้ตัวพุดดิ้งเสร็จตัวแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะคะพุดดิ้งของเราก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะเราจะท็อปปิ้งมันด้วยมะม่วงบดนะคะตามด้วยสาคูน้ำกะทิของเรานะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยเนื้อมะม่วงสักเล็กน้อยนะคะปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่นะคะเพิ่มความสวยงามค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูพุดดิ้งมะม่วงสาคูน้ำกะทินะคะเป็นเมนูคลายร้อนได้เป็นอย่างดีสำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะลองเอาไปทำทานดูที่บ้านนะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้เนินไปก่อนสวัสดีค่ะ